เป๊ปนึ่งวันนี้เป๊ปนั่งอยู่ครับนั่งอยู่แมนว่ามีสิโดดเลยอุ้ยฉันแบบนี้ฉันไม่อยากลงเลยแดงถ้าแบบนี้แบบไม่ค่อยอยากลงโดดสิคะลูกคุณแม่อุตส่าห์วางกล้องมาทางนี้